จากตารางข้อมูลด้านซ้ายมือนะครับผมสร้างเป็น Pivot Table ออกมาเป็นตารางนี้ซึ่งข้อมูล Product มันจะเรียงกันเป็น A ถึง Z ตามลำดับแบบนี้นะครับทีนี้ผมไม่อยากจะเรียงข้อมูลตามลำดับ A ถึง Z แต่ว่าผมอยากจะเรียงตามใจผมนะครับเป็นลักษณะนี้โดยที่ข้อมูลชุดแรก3ตัวแรกนะครับผมเป็นกลุ่มเสื้อผ้าแล้วก็3ตัวท้ายตัวนี้ผมทำเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์วิธีทำนะครับเราจะต้องสร้าง Custom List ขึ้นมาก่อนโดยที่เราไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ Option จากนั้นเลือก Advanced นะครับแล้วก็ลากลงมาตรงนี้นะฮะจะเห็นปุ่ม Edit Custom List อยู่นี่นะฮะกดเข้าไปดูโดยปกติแล้วในนี้นะครับมันจะมี list รายการอยู่เป็นชื่อเดือนแล้วก็เป็นชื่อวันที่เป็นตัวย่อแล้วก็ตัวเต็มนั่นเป็นสาเหตุว่าเวลาเราพิมพ์ชื่อเดือนหรือว่าชื่อวันนะฮะเข้าไปแล้วก็เราลากเซลล์ลงมามันก็จะไล่ลำดับวันหรือเดือนตามที่เราต้องการได้เองข้อมูลมันมาจาก Custom List ตรงนี้แหละครับคราวนี้เราก็จะเพิ่ม list เข้าไปนะครับก็คือส่วนนี้นะครับเราจะสามารถเพิ่ม list เข้าไปได้ผมไปที่ปุ่มนี้นะครับแล้วก็ผมเลือก list ของเราที่เตรียมมาไว้แล้วก็กด import ตอนนี้ list ของเราเพิ่มเข้ามาในนี้แล้วนะฮะผมกดโอเคแล้วก็โอเคปิด Excel Option ลงไป list ของเราตรงนี้นะฮะมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะฮะผมจะคลิกขวาแล้วก็สั่ง sort A ถึง Z นะครับโอเคตอนนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะครับดังนั้นถ้าใครเจอลักษณะนี้นะครับให้ทำใหม่ไปที่ Sort นะครับแล้วก็ไปที่ More Sort Option ตัวนี้แล้วก็ More Option แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับตรงนี้ Auto Sort ตรงนี้นะฮะติ๊กถูกไว้แล้วก็กดโอเคจากนั้นเลือกใหม่ไปที่ Sort แล้วก็ A ถึง Z ตอนนี้มันเรียงตามลำดับแล้วนะครับนี่เหมือนกับที่เราต้องการแล้วผมลองเพิ่มเติมดูตัวนี้นะครับผมลองพิมพ์คำว่า cloth ลงไป C L O T H แล้วก็ผมลองลากเซลล์ลงมาจะเห็นว่ามันรู้จักสินค้า list ของเราแล้วมันฟิลให้เองแล้วทีนี้ถ้าทำเสร็จแล้วเราเปลี่ยนใจไม่อยากจะเรียงลำดับตามนี้แล้วเราอยากเรียงเป็น A ถึง Z เหมือนเดิมนะฮะก็สามารถทำได้โดยที่ไปที่คอลัมน์นี้นะครับคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Sort เลือก More Sort Option ตรงนี้จากนั้นเลือก More Option แล้วก็เอาติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกกดโอเคแล้วก็กดโอเคข้อมูลก็จะซอร์ตตาม A ถึง Z เหมือนเดิมแล้ว